ครับสวัสดี FC นะครับวันนี้เราจะมาตกปลาช่อนนะครับเหยื่อที่ผมเลือกใช้ครับเป็นลาคูน่าฟอสนะครับผมติดตามชมกันครับตกหมายท้องครับมีผลงานนะครับวันนี้กล้องล้มนะครับเมื่อกี้ครับนี้ลมแรงมากเลยนะครับส่งเหยื่อยากครับครับหลังจากที่ตีลาคูน่าอยู่พักหนึ่งนะครับมีปลานะครับแต่ว่ารู้สึกว่าตัวจะไม่ใหญ่นะครับแล้วก็ลมแรงครับไม่เหมาะสำหรับเหยื่อผิวน้ำเราจะเปลี่ยนมาใช้เป็นใต้น้ำนะครับเป็นตัวนี้ครับเป็นอเมริกาฟอสนะครับตัวนี้เป็นใต้น้ำนะครับติดตามชมนะครับลมแรงมากเลยนะครับผมตีเหยื่อก็ยากนะครับ
ยากนะครับส่งเหยื่อให้ลงตามจุดที่ต้องการนะครับถือว่ายากเลยนะลมแรงครับมีต้นไม้ด้วยครับอุปสรรคเยอะครับวันนี้อยู่แล้วครับตกลงจากต้นไม้นะครับเรียบร้อยครับโอ้โหอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับตีตั้งนานนะครับผมนี่ครับกัดอเมริกาฟอสนะครับผมลมแรงๆอย่างนี้นะครับใต้น้ำครับเหมาะเลยนะครับนี่ครับใสสวยเลยนะครับนี่ครับอเมริกาฟอสนะครับผมสีเขียวครับตัวนี้สุดยอดเลยครับแจ๋วฝากติดตามผลงานด้วยนะครับใสสวยๆเลยครับนี่ครับเหยื่อครับอเมริกาฟอสนะครับตัวนี้เป็นเหยื่อตัวใหม่ล่าสุดนะครับจากค่ายนาเบสจอดฟอสนะครับผมสุดยอดเลยครับโอเคครับติดตามชมตัวที่2กันต่อครับผมวัดครับอยู่อีกแล้วครับแต้มที่2ครับผมดูหมายให้ออกนะครับอ่านลมไม่ถูกนะครับผมถ้าลมแรงนะครับแนะนำให้ใช้เป็นใต้น้ำนะครับผมเรียบร้อยอีก1ครับตัวนี้กัดมิดคอเลยนะครับตัวนี้เลือกเหยื่อให้ถูกนะครับผมได้งัดแน่นอนครับดูครับมิดคอเลยครับตัวนี้ครับอเมริกาเขียวนะครับสุดยอด